เราลุ้นกันแบบสดๆเลยสำหรับคณะกรรมการนะครับ5ท่านนี้ผมเชื่อว่าเป็นการตัดสินในรอบชิงชนะเลิศที่เป็นที่หนักใจสำหรับคณะกรรมการตั้งแต่เราออนทัวร์มานะครับก่อนหน้านี้ 3-4 จังหวัดผมเชื่อว่าจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ยากที่สุดใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละคนที่ผ่านเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศ5ท่านนี้เนี่ยนะครับร้องเสียงเหมือนศิลปินต้นฉบับมากๆนะครับอย่างที่เราบอกไปว่าเวทีกิ๊กดูออนทัวร์เราทำการเฟ้นหาสุดยอดคนเสียงเหมือนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครร้องดีร้องเก่งเราไม่สนนะแต่ต้องร้องดีร้องเก่งแล้วเหมือนศิลปินต้นฉบับอีกด้วยถูกต้องค่ะและสำหรับกิ๊กดูออนทัวร์ในครั้งต่อไปเราจะยกทัพกันไปที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นั่นเองค่ะไปที่หาดใหญ่สงขลาถูกต้องค่ะในวันที่11นะคะกรกฎาคมนั่นเองเดือนหน้าคอยติดตามได้ถ้าเกิดอยากจะไปร่วมประกวดที่นั่นก็สามารถทำได้แต่ภาพกิจกรรมนะครับกิจกรรมกิ๊กดูออนทัวร์ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เราจัดกันมาตั้งแต่ช่วงเช้านี่นะครับเราจะนำไปออกอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการกิ๊กดูฮอลิเดย์นะครับภายในวันที่19กรกฎาคมเวลา 9 โมงเช้าทางช่อง 7 HDกด 35 นะครับก็จะได้ติดตามภาพบรรยากาศที่เราร่วมสนุกสนานกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าและอย่าลืมนะคะทุกๆวันอังคารยังสามารถติดตามได้กับรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านอีกด้วยทางช่อง 7 HD กด 35 นี่แหละค่ะเอาละครับตอนนี้ถ้าทุกท่านนะครับมองไปที่โต๊ะคณะกรรมการการตัดสินครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันเป็นการตัดสินนี่ครับที่ใช้ภูมิปัญญาของคณะกรรมการทุกท่านนะครับสั่งสมมาถึงรอบนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วใครจะเป็นสุดยอดคนเสียงเหมือนเสียงดีของชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปลุ้นเอานะครับว่าแหมคนเสียงเหมือนของจังหวัดเชียงใหม่จะมีโอกาสได้ไปแสดงร้องเพลงในรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านหรือเปล่าว่ายังไงลูกชอบรองเท้าชั้นสีทองมีความน่ากลัวเกิดขึ้นเอาละครับตอนนี้ผลมาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วสดๆร้อนๆเลยค่ะสดๆร้อนๆเลยจริงๆผมจะเริ่มที่รางวัลชมเชยก่อนรางวัลชมเชย2 ท่านรับเงินรางวัลท่านละ 1,000 บาทถูกค่ะได้แก่หมายเลข36และหมายเลข10ครับ36และหมายเลข10ก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าเลยค่ะออกไปด้านหน้าครับออกไปด้านหน้ามาทางนี้เลยค่ะทั้ง2ท่านได้รับรางวัลชมเชยนะคะด้านนี้ครับยืนไว้ก่อนเลยนะฮะยืนไว้ก่อนเลยนะครับรับไปแล้วนะครับรางวัลชมเชยนะครับเอาละต่อไปเหลืออีก3ท่านนะครับก็คือหมายเลข22หมายเลข12แล้วก็หมายเลข23ค่ะ3ท่านนี้ครับผมจะเริ่มทำการประกาศที่1เลยผมจะประกาศที่1เลยนะครับชนะเลิศเลยเพราะว่าอีก2ท่านนั้นที่เหลือจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เงินรางวัลจะเท่ากันคือได้ท่านละ 3,000 บาทเพราะฉะนั้นรายชื่อต่อไปหมายเลขต่อไปที่ผมจะทำการประกาศเป็นหมายเลขที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนั่นก็คือเป็นสุดยอดเงาเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ครับค่ะและหมายเลขที่เป็นสุดยอดเงาเสียงของจังหวัดเชียงใหม่คว้าเงินรางวัล 5,000 บาทได้แก่หมายเลขอะไรคะหมายเลข22วุ้นตายเลข2เยอะมากเจ้าด้วยได้แก่หมายเลขได้แก่หมายเลขกุมารใบหมายเลข23ครับ23ค่ะพี่ทอฟฟี่และในลำดับนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะพี่ชมพูนะฮะรวมถึงพี่สมจิตจงจอหอนะครับพี่อนุวัฒน์บนเวทีด้วยนะครับเราจะมอบรางวัลชนะเลิศก่อนเลยมอบรางวัล 5,000 บาทชนะเลิศก่อนเลยนะครับคว้าเงินรางวัล 5,000 บาทนะครับสุดยอดคนเสียงเหมือนนะครับจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่คุณท็อฟฟี่ครับรับไป 5,000 บาทและสำหรับ
รางวัลนะคะรองชนะเลิศนะคะหมายเลข 22 และเลข 12 นะคะขอเรียนเชิญพี่สมจิตจงจอหอค่ะและพี่อนุวัฒน์เพื่อทองแดงมอบรางวัลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะและแน่นอนนะคะหลังจากการแข่งขันของเราเสร็จสิ้นลงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณทิพวรรณทิตรัตน์ภูมิกุลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการขายบริษัทเนโอคอร์ปอเรทจำกัดขึ้นมอบรางวัลผลิตภัณฑ์จากไฟไลน์นะครับสวัสดีครับละครับนี่ค่ะ ให้กับ ผู้สนับสนุนของเรานะคะขึ้นมอบผลิตภัณฑ์ให้กับทุกท่านค่ะครับรับไปเลยนะครับทั้ง5ท่านเลยค่ะได้รับผลิตภัณฑ์ไฟไลน์นะครับเป็นปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นด้วยนะคะทุกท่านได้รับไปลองนำกลับไปใช้ค่ะรับรองติดใจกันทุกคนเอาละครับตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายภาพนะคะร่วมกันรบกวนพี่ๆจัดได้เลยนะคะเชิญเลยนะครับอยากได้ภาพที่ระลึกนะครับเชิญเลยนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับว่าคนจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ร้องเสียงโอ้โหเหมือนกับศิลปินต้นฉบับจริงๆมากและผมเชื่อนะครับว่าต้องมีแน่นอนไม่ท่านใดก็ท่านหนึ่งนะครับจะไปปรากฏตัวได้ไปออกในรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านแน่นอนครับถูกต้องค่ะและอย่าลืมนะคะติดตามภาพบรรยากาศของวันนี้ได้ค่ะกับรายการกิ๊กดูฮอลิเดย์ในวันที่19 กรกฎาคมนะคะเวลา 9 โมงเช้าทางช่อง 7 HD กด 35ตอนนี้ทุกท่านมองกล้องพร้อมกันและ 1 2 3 ยิ้มจ้าปรบมือให้กับทุกท่านหน่อยนะครับและต้องรบกวนพี่อนุวัฒน์นะคะมอบของรางวัลเป็นของที่ระลึกนะคะจากแลคตาซอยค่ะนะครับรับไปเลยนะครับแล้วก็นะครับผลิตภัณฑ์นะครับจากทางแลคตาซอย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วครับเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะกับไฟไลน์ Extreme Royal ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษค่ะ AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดในไทยแลคตาซอย Extra 300ชุดชั้นในบีมีบายวาโก้สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้และศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะแล้วครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้กิจกรรมดีๆที่เรามามอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่กับการเฟ้นหาสุดยอดคนเสียงดีเสียงเหมือนนะครับเกิดขึ้นแล้วจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามได้ดูกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านถูกต้องนะครับผลงานของลูกหลานชาวจังหวัดเชียงใหม่ใช่ค่ะนะครับสำหรับกิจกรรมการประกวดบนเวทีวันนี้หมดแต่เพียงเท่านี้ต้องขอลาแต่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไปก่อนนะครับใช่ค่ะขอบคุณชาวเชียงใหม่นะคะและเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้กับพิธีกรสุดสนุกสนานของเราคุณวาวานะคะและคุณเอ็กซ์เชิญค่ะสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณพิธีกรสุดหล่อสาวสวยนะครับของกิ๊กดูนะฮะฮอลิเดย์นะครับผมนะฮะติดตามกันได้19 กรกฎาคมนี้